ออกจากสถานีกาญจนบุรีผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้ในการเดินทางเป็นที่เรียบร้อยนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจากที่นั่งภายในขบวนรถที่จอดเทียบในจากสถานีที่1ครับขบวนรถออกจากสถานีกาญจนบุรีมาแล้วจะหยุดรถส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถสะพานแควใหญ่สถานีวังเย็นป้ายหยุดรถวังตะเคียนป้ายหยุดรถบ้านเก่าสถานีท่าขี้เหล็กป้ายหยุดรถบุญสุขป้ายหยุดรถทางตัวแทนสถานีวังโพป้ายหยุดรถของมหามงคลและปลายทางสถานีน้ำตกครับสถานีกาญจนบุรีในนามการรถไฟแห่งประเทศไทยต้องขอขอบคุณนักบริการทุกท่านขอบคุณครับวันนี้ผมอยู่ที่ถ้ำกระแชนะครับสถานีรถไฟถ้ำกระแชจังหวัดกาญจนบุรีวันนี้บรรยากาศสวยมากรถไฟกำลังมาเลยครับเดี๋ยวผมพาไปเดินไปดูข้างล่างนักท่องเที่ยวก็มากันเยอะอยู่นะครับจะเดินไปดูครับนักท่องเที่ยวมากันเยอะที่นี่ครัวถ้ำกระแชนะครับจังหวัดกาญจนบุรีเป็นร้านอาหารนะครับอยู่ข้างล่างรถไฟมาแล้วครับโชคดีจริงๆวันนี้ผมมาทันพอดีครับ
ถไฟด้วยสวยมากครับสวยมากบรรยากาศปกติเยอะครับเราไปเดินดูตรงนี้อีกนิดนึงไม่มาแล้วเต้เดินตรงกลางเลยร้อนนะครับนี่ไงครับบรรยากาศอย่างสวยเลยนี่ถ้ำกระแชนะครับผมทางรถไฟข้างแม่น้ำเลยบรรยากาศสวยมากครับว้าวโอเคนะครับผม